ลอดค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะแฟนคลับทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ให้มุกมามีวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะสู้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะอยากขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่อยู่ตั้งแต่พวกเรายังไม่มีอะไรเลยไม่มีผลงานอะไรเลยทุกคนก็ยังตามแล้วก็จะมีเพลงแล้วก็มี MV ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราให้กำลังใจพวกเรานะคะมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูต้องทำผลงานทุกชิ้นที่ออกมาดีที่สุดเพื่อพวกคุณค่ะถ้าเปรียบพวกเราเป็นรถยนต์น่ะพวกคุณคือน้ำมันค่ะที่ทำให้พวกเราขับเคลื่อนไปต่อได้ค่ะขอบคุณค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นภูมิใจมากๆค่ะที่แบบมีวันนี้มันก็เป็นวันเดบิวต์ครั้งแรกของหนูค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่คอยตามให้กำลังใจพวกเราอยู่เสมอรอพวกเราตั้งแต่วันแรกที่แบบยังไม่มีเพลงทุกคนก็แบบรอมาซึ่งมันก็เป็นเวลาที่ก็นานเล็กน้อยแต่ว่าก็ดีใจที่แบบทุกคนรอจนมีวันนี้ค่ะมีแฟนมิตรเมื่อไหร่หนูจะเอาซูชิมาเลี้ยงทุกคนค่ะหนูขอสัญญาว่าหนูจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยอยู่เป็นกำลังใจให้กันเป็นนานๆเลยนะคะค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างกันแบบนี้นะคะจนทำให้เบลได้ทำตามความฝันอีกครั้งนึงเนาะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันซัพพอร์ตพวกเราทุกคนแบบนี้ไปนานๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เบลมากๆเลยรอยยิ้มคือแสงล้อเลี้ยงใจฉันทุกวันความทรงจำและสัมผัสนั้นยังตราตรึงหัวใจความรักเปลี่ยนฉันที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตพวกเราเสมอมาค่ะกี้ก็หวังว่าเราเนี่ยจะมีกันและกันอย่างนี้ตลอดไปนานๆเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันเดบิวต์ของ Violet Wing นะคะแล้วก็เป็นงานเดบิวต์ครั้งที่2ของต้าด้วยก็ถือว่าได้เป็นการก้าวอีกก้าวนึงของชีวิตของต้าเหมือนกันค่ะก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยยังไงต้าขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่ยังคอยอยู่ข้างๆกันคอยทั้งติทั้งชมอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันมาตลอดอยู่เป็นพลังบวกแบบนี้ให้กันมาตลอดเลยนะคะขอขอบคุณทาง Violet Wing แล้วก็คุณครูผู้ใหญ่ทุกคนด้วยค่ะที่ทำให้ต้าได้สานความฝันแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพตัวเองอย่างนี้ต่อไปด้วยต่อไปนี้ต้าก็จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะรวมถึงเพื่อนๆ Violet Wing ทุกคนด้วยก็จะพยายามผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชอบแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจตรงนี้ให้กับทุกคนนะคะสุดท้ายนี้ก็เอาต้ากลับมาแล้วค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนประกาศเพลงนี้มาในงานของ SY51 ที่ทุกคนไม่เห็นชื่อจริงๆมันไม่ใช่ความผิดพลาดค่ะเพราะจริงๆตอนแรกจริงๆก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในเมมเบอร์ที่จะได้ร้องเพลง Breathing ค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสจริงๆได้ขึ้นแสดงเพลงนี้แล้วก็ได้โชว์ในงานเดบิวต์ของวงในวันนี้ค่ะแล้วก็อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าอยู่ติดตามวงของพวกเรา Violet Wing ไปแล้วก็รอดูพัฒนาการของพวกเราในอนาคตค่ะกับตัวเองคือเกิดความรู้สึกหลายอย่างมากทั้งแบบตื่นเต้นแล้วก็กลัวด้วยเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นเดบิวต์ครั้งแรกของตัวเองเหมือนกันค่ะแต่ว่าความรู้สึกที่ชัดที่สุดก็คงจะเป็นความรู้สึกที่แบบตัวเองมีความสุขมากๆแล้วก็เพราะว่าเห็นทุกคนเนี่ยได้ไปยืนตรงนี้มาให้กำลังใจตูนค่ะคือจริงๆแล้วไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยว่าตัวเองจะได้มายืนตรงนี้นะคะก็ต้องขอบคุณตัวเองที่กล้าออกมานะคะขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสพ่อแม่เพื่อนๆที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็เพื่อนในวงทุกคนที่แบบสู้กันมาตลอด6เดือนที่ผ่านมาคือแบบพวกเราเก่งกันมากๆเลยขอบคุณป๊าป๊ามากๆแล้วก็เจ้าวงที่คอยซัพพอร์ตหนูตลอดเวลาแล้วก็คนที่ขอบคุณหรือขอบคุณไม่ได้เลยก็คือพี่ๆทุกคนขอบคุณที่คอยอยู่ข้างห่วงขอบคุณที่ขอบคุณที่ให้กำลังใจห่วงขอบคุณที่สอนห่วงเต้นค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ปลอบห่วงเวลาห่วงทำอะไรไม่ได้ขอบคุณค่ะชะลอลุง
ชนะว่าดีใจที่อยู่บนเวทีแล้วขอบคุณพี่ทุกคนให้กำลังใจให้ไวเลนวิงนะคะแล้วเราดีใจเพราะว่าเราก็อยู่นิวซีแลนด์ใช่ไหมเราก็บินมาอยู่เมืองไทยเพื่อจะขึ้นเวทีแล้วตอนนี้ได้ขึ้นเวทีแล้วรู้สึกดีมากเราก็ได้ขึ้นกับเพื่อนๆได้ขอบคุณทุกคนดีใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นทั้งหน้าบ้านเป็นทั้งหลังบ้านเป็นทีมซัพพอร์ตที่ดีมากของ Violet Wing เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนนะคะก็จะไม่มี Violet Wing ในวันนี้แน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะสำหรับซิงเกิลแรกนะคะ Wedding แล้วก็อยากจะเป็นซิงเกิลที่บอกทุกคนนะคะว่าทุกคนก็เปรียบเสมือนเป็นลมหายใจของน้องๆ นะคะทุกคนคือคนสำคัญฉะนั้นก็อยากจะให้เพลงนี้แล้วก็ท่าเต้นทุกอย่างที่น้องตั้งใจทำสื่อสารไปถึงพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบมันอาจจะมีอะไรที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าเราก็จะเรียนรู้กันไปด้วยกันนะคะอยากจะให้น้องๆทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีสุดคือการเป็นไวเลตวิงแล้วก็ถ้ามีโอกาสในงานต่างๆทั้งแบบงานแสดงหรืออะไรก็ตามก็อยากจะผลักดันน้องๆทุกคนให้ไปได้ดีที่สุด